สวัสดีค่ะพบกับ 2J Handmade Knitting และโครเชต์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามตรงนี้นะคะ ถ้าอยากเพิ่มห่วงต้องเพิ่มตรงไหนถึงจะสวยคะสำหรับการตอบคำถามนะคะ โดยส่วนมากนะคะ การเพิ่มห่วงก็มักจะเพิ่มการตรงช่วงต้นแถวนะคะ แล้วก็ปลายแถวนะคะแต่ก็ต้องถามตัวเองก่อนนะคะว่าถักอะไรนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแพทเทิร์นที่จะถักด้วยเช่นกันค่ะในการเพิ่มห่วงนี้นะคะก็จะทำให้ชิ้นงานมีขนาดกว้างขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้จะมาสอนการเพิ่มห่วงตรงช่วงต้นแถวกันนะคะว่าเพิ่มแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง2J Handmade Knitting และโครเชต์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะใช้ไม้ Knitting ตรงนะคะในการเพิ่มห่วงนะคะขั้นแรกนะคะให้เราสังเกตดูห่วงให้ดีนะคะว่าลักษณะห่วงเป็นยังไงนะคะโดยอันนี้นะคะจะเป็นเปียของห่วงที่1นะคะอันนี้จะเป็นเปียของห่วงที่2อันนี้จะเป็นเปียของห่วงที่3นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะเปียนะคะอันนี้นะคะสำหรับเริ่มต้นห่วงนะคะต้นแถวที่เราจะเพิ่มห่วงนะคะให้เราสังเกตเส้นนี้ไว้นะคะอันนี้จะเป็นของห่วงที่2นะคะเราจะเกี่ยวเส้นนี้ไว้นะคะโดยเริ่มต้นที่เราเพิ่มห่วงต้นแถวนะคะเราก็จะถักนิดลงไปก่อน1ห่วงหลังจากนั้นนะคะเส้นที่เราเกี่ยวไว้นะคะเมื่อกี้นี่นะคะก็คืออันนี้เราก็จะแทงนิดลงไปนี่นะคะแล้วก็ถักนิดหลังจากนั้นห่วงนี้ก็ถักนิดตอนนี้ช่วงนี้เราก็จะได้เพิ่มมา1ห่วงแล้วนะคะจากตอนแรกเรามี10ห่วงนะคะตอนนี้ก็จะเพิ่มเป็น11ห่วงจากต้นแถวแล้วนะคะสำหรับการเพิ่มห่วงช่วงปลายแถวตรงนี้นะคะเราก็จะมาติดตามกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ